แสนไม่ถึง500,000ห้ามจับครับ เงินเดือน500,000ห้ามจับรถ ครับถอยออกไปหน่อยครับ เงินเดือน2.2 ล้านจับได้ยัง อ๋อจับได้ครับอ๋อขี่ได้ครับพี่ 2.2 ล้านเงินเดื โอ้ น อุ้ยขับได้เลยครับนั่งเลยครับลองเข้าเลยครับลองเข้าเลยครับอุ้ยเข้ากับพี่มั่งเลยครับ ซื้อสดยังได้เลย โอ้ยสวยมากเลยครับเหมาะกับพี่มากเลยครับไม่เคยเห็นมีอะไรเหมาะกับพี่เท่ารถคันนี้เลยครับอุ้ยรถสวยมากเลยครับ